ลาบเรียบราบได้แบบสบายๆการอยู่ป่าช้าเวลานั้นก่อนจะไปมันรกลุงลังหาทางหายากลุงวิมาจัดการทำทางให้เรียบร้อยเป็น3 สายเดินไปหากันสบายๆไม่มีน้ำไม่มีขวากไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคทั้งหมดเดินกลางวันก็ได้เดินกลางคืนก็ได้ไม่ต้องใช้ไฟฉายก็ได้และเวลาเดินไปไม่ใช้ไฟฉายก็จะมีแสงเรืองๆสว่างๆน้อยๆคล้ายๆกับแสงพระจันทร์ขึ้นน้อยๆพอเห็นทางทั้งที่อยู่ในป่าไผ่อันนี้ก็เป็นความสุขบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อกลับมาวัดเขาบิณฑบาตเดินกันก็เป็นการบังเอิญมีญาติโยมคนหนึ่งมาจากกรุงเทพซื้อเรือยาวให้ลำหนึ่งบอกว่าสำหรับท่าน3 องค์นี้ครับก็ใช้เรือยาวบิณฑบาตเวลาหน้าแล้งเขาบิณฑบาตเดินเราก็บิณฑบาตเรือไปใกล้ๆหัววัดท้ายวัดนิดหน่อยก็ปรากฏว่ามีญาติโยมพุทธบริษัทเพียงแค่ไม่กี่บ้านคนใส่บาตรไม่เกิน6 บ้านไปไกลๆใกล้ๆเพราะถ้าขืนไปไกลเดี๋ยวพระที่บิณฑบาตเดินเข้าเขากลับมาเขาจะคอยไปแต่เพียงบ้านที่เขาไม่สามารถจะใส่บาตรพระบิณฑบาตเดินได้แต่เพียงเท่านี้ท่านพุทธบริษัทอาหารก็เต็มหัวเต็มท้ายแกงที่หลวงพ่อปานจะต้องแกงทุกวันก็ไม่ต้องแกงพอกินพอใช้ทั้งนี้เพราะอะไรเป็นเพราะบุญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าช่วยถ้าถามว่าไปบิณฑบาตว่าคาถาอะไรก็บอกไว้แต่ตอนต้นแล้วว่าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธว่าให้หมดจบพายเรือไปก็ว่าเลื่อยไปนึกในใจเลื่อยไปเขาใส่บาตรปั๊บเวลาที่เขาจะใส่บาตรก็นึกในใจว่าขอท่านผู้มีคุณจงมีความเป็นอยู่เป็นสุขมีความคล่องตัวในการทรงชีวิตแต่ว่าข่าวนี้ไม่ช้าก็ถึงหลวงพ่อปานเมื่อ2 เดือนผ่านไปก็ปรากฏเขามาแจ้งให้หลวงพ่อปานทราบว่าเมื่อก่อนนี้ผมมีการฝืดเคืองมากหากินไม่สะดวกค้าขายไม่ดีพอพระ3 องค์นี้ไปบิณฑบาตเข้าเช้าเข้าใส่บาตรท่านเข้าหากินคล่องซื้อหงายขายคล่องมีกำไรดีพอถึงฤดูการทำนาเวลาฝนแล้งต้นข้าวเขาไม่ตายและเวลาจะเกี่ยวข้าวได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยและเขาก็มารายงานหลวงพ่อปานให้ทราบหลวงพ่อปานก็บอกดีแล้วพระ3 องค์นี้เขาดีพอใช้ได้แต่ญาติโยมก็บอกว่าเคยไปถามท่านแล้วท่านบอกว่าท่านไม่ดีท่านยังเป็นทาสของนิวรณ์อยู่หลวงพ่อปานบอกว่าจริงความไม่ดีของเขาน่ะมันดีกว่าพวกเราที่ว่าเราดีกันนะท่านพระอื่นที่วัดที่ว่าตัวดีน่ะมันยังไม่ดีเท่าเขาเลยเลวเขาบอกว่าเขาเลวนี่เขายังดีกว่ามากเขารู้จักนิวรณ์แต่คนอื่นไม่รู้จักนิวรณ์คือความชั่วการอยู่ที่วัดก็คุยกันเรื่องเรียนหนังสือกันก่อนการปฏิบัติกรรมฐานกับเรียนหนังสือนี้คู่กันครูที่สอนนักธรรมตรีของอาตมาชื่อวาด
ต่อมาภายหลังเป็นพระครูปริยัติคุณุปการ เจ้าคณะตำบลบ้านแพนเมื่อปีพ.ศ. 2529 ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีมากท่านครูองค์นี้มีคติแปลกจากครูองค์อื่นคือเวลาที่มาสอนไม่ถือหนังสือมาด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำปฏิบัติก็ดีหรือวินัยมุขก็ดีท่านจำมาทุกถ้อยคำเวลาก่อนที่จะอธิบายต่างๆท่านจะพูดตามหนังสือเดี้ยเคยเอาหนังสือไปกางดูแล้วเหมือนทุกคำพูดเหมือนกับท่องมาเคยถามท่านบอกว่าไม่ได้ท่องท่านอ่านแล้วท่านก็จำทุกถ้อยคำเมื่อว่าไปตอนหนึ่งแล้วท่านก็อธิบายให้เข้าใจทราบอาตมาเรียนกับท่านเมื่อเรียนกับท่านแบบนี้อาตมาเองเป็นคนมีนิสัยลอกแบบในเมื่อเห็นครูอาจารย์ท่านทำอย่างนั้นได้ก็คิดในใจว่าเราก็ควรจะทำบ้างกลับมาวัดดูหนังสือจริงๆ3 เที่ยวดูครั้งละ4 ใบดูไปครั้งตั้งใจอ่านช้าๆทุกถ้อยคำถึง4 ใบแล้วก็วางประเดี๋ยวหนึ่งวางนิดหนึ่งแล้วก็นึกถ้อยคำที่เราจำในหนังสือนั้นจำได้หมดหรือไม่หมดถ้านึกว่าจำไม่ได้หมดก็ดูเป็นเที่ยวที่2เมื่อดูเป็นเที่ยวที่2ก็รู้สึกว่าจำได้หมดทุกถ้อยคำแต่ก็เกิดความสงสัยในบางกรณีไม่เข้าใจในถ้อยคำนั้นก็กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่3แต่ต้องแก้ข้อสงสัยให้ได้ถ้าแก้สงสัยไม่ได้ก็ไม่เลิกก็เป็นอันว่าสามารถจำถ้อยคำทุกคำของหนังสือได้เหมือนครูเวลาท่านมาสอนเราก็ฟังท่านเหมือนทุกคำเวลาเปิดหนังสืออ่านก็เหมือนทุกคำเป็นอันว่าการดูหนังสือแบบนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทความจริงนักธรรมตรีนี่อาจารย์วาดหรือพระครูปริยัติคุณาปการท่านสอนแต่ว่านักธรรมโทกับนักธรรมเอกอาจารย์เชื้อเป็นผู้สอนแต่ว่าอาจารย์เชื้อนี้ตายแล้วไปแล้วนานแล้วทีนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องการสอบมันก็ไม่แปลกบรรดาท่านพุทธบริษัทเพราะจำได้ทั้งหลักสูตรและก็จำได้ทั้งถ้อยคำที่ครูอธิบายเวลาครูอธิบายจริงๆก็ตาดูหูฟังใจจำนึกคิดตามไปเขาเรียกสุจิปุริเวลาสอบจริงๆมันก็ไม่พลาดนี่พูดถึงการศึกษาที่เป็นอย่างนี้ได้ท่านพุทธบริษัทก็อาศัยสมาธิมีความสำคัญมากในการเรียนในการรู้ในการจำสมาธิแปลว่าการตั้งใจทำทีนี้ก็มาคุยถึงปฏิปทาที่อยู่ที่วัดหลวงพ่อปานท่านก็คุยให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทฟังว่าพระ3 องค์นี้เขาเก่งเขาฝึกธุดงค์เข้าไปอยู่ในป่ากินข้าวกับเทวดากับนางฟ้าเขาสามารถทำได้และก็ความจริงก็เปิดเผยขึ้นมาเพราะว่าเวลาที่อาตมาไปบิณฑบาตก็ไปบิณฑบาตกับพระธรรมดาวันปกติแต่ว่าเวลาที่จะไปบิณฑบาตตั้งใจเริ่มห่มผ้าว่าอิติปิโสภควาเรื่อยและเวลาไปบิณฑบาตก็ว่าเรื่อยไปจนกว่าจะกลับทำอย่างนี้เป็นปกติท่านก็คุยกับบรรดาชาวบ้านให้ฟังบอกว่าพระ3 องค์นี้เขาไปบิณฑบาตมาแต่เขาไม่กินหรอกเขาถวายพระหมดก็เป็นสังฆทานไปแล้วเขาเองเข้าไปที่อยู่ของเขาในป่าช้า
เขาก็บิณฑบาตของเขากินเขาทำอย่างนี้เป็นปกติก็ถือว่าเขาตั้งใจจริงญาติโยมที่ได้ฟังก็ต่างคนต่างมองต่างคนต่างสนใจเป็นกรณีพิเศษแล้วท่านก็คุยต่อไปว่าสามองค์นี้เขาคุยกับเทวดาคุยกับนางฟ้าคุยกับพรหมเป็นปกติยามปกติอาตมาทั้งสามอยู่ที่วัดเป็นคนพูดน้อยเพราะไม่ค่อยพูดกับบรรดาเพื่อนพระด้วยกันนอกจากมีธุระจำเป็นจริงๆก็คุยหรือว่าใครเขาคุยประเภทมีเหตุมีผลก็คุยถ้าไม่อย่างนั้นก็เป็นคนนิ่งที่ว่านิ่งเพราะอะไรบรรดาท่านพุทธบริษัทบรรดาเพื่อนทั้งหลายไม่สนใจในความเป็นพระทั้งหมดจริงๆที่เห็นว่าสนใจในความเป็นอยู่เป็นพระอยู่ก็คือหลวงพ่อปานหลวงพ่อเล็กหลวงพ่อฉัตรพระอาจารย์ฉัตรสามองค์นี้สนใจในความเป็นพระจริงๆนอกจากนั้นไม่สนใจในความเป็นพระประมาณ 10% บ้าง 5% บ้าง 1% บ้าง 0% บ้างจริยาของท่านมุ่งอย่างเดียวคือโลกีวิสัยชอบคุยกันเรื่องทางโลกชอบคุยเรื่องความรักนี่พระหนุ่มชอบคุยเรื่องความรักและคุยเรื่องความโลภคุยกันความโกรธคุยเรื่องความโกรธคืออารมณ์ไม่พอใจคุยเรื่องความหลงในชีวิตคิดว่าจะร่ำรวยเพราะเรื่องนิดๆหน่อยๆแต่ในที่สุดก็ที่สึกไปเห็นเจ๊งทุกรายไม่มีใครตั้งตัวได้ฉะนั้นจึงคุยกันไม่ได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาก็นึกว่าอาตมาทั้ง3คนบ้าบวมในเมื่อเขาเห็นว่าเราเป็นคนบ้าเป็นคนบวมเราก็ไม่สนใจเราก็บ้าตามเรื่องของเราเข้าที่พักสบายมีอารมณ์สงัดบางเวลาก็คุยกัน3องค์บางเวลาก็แยกกันอยู่แยกกันคุยกับเทวดาบ้างพรหมบ้างนางฟ้าบ้างพรหมเทวดาที่เป็นท่านเจ้าที่บ้างท่านท้าวมหาราชบ้างใครต่อใครตามเรื่องตามราวบางคราวก็เราก็ย่องไปเที่ยวนรกบ้างย่องไปเที่ยวสวรรค์บ้างตามความพอใจเพราะว่าชอบใจในปฏิปทาของพระโมคคัลลานะและพระมาลัยทีนี้การย่องไปเที่ยวนรกสวรรค์มันก็ไม่พ้นสายตาหลวงพ่อปานพอตอนเช้าเวลาที่มานมัสการท่านมักจะถามว่าเมื่อคืนไปที่นั่นมาใช่ไหมไปที่นี่มาใช่ไหมเป็นนั้นว่าหลวงพ่อปานท่านรู้ทุกขณะก็ถามว่าหลวงพ่อทราบได้อย่างไรท่านก็บอกว่าฉันก็ไม่ได้สนใจเธอฉันก็สนใจเรื่องของฉันท่านว่าเทวดาเขาบอกคือว่าท่านเจ้าที่เทวดาที่อารักขาวัดมีทั้งกุมภเทวดามีทั้งอากาศเทวดาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทวดาชั้นจตุมหาราชมีมากเทวดาชั้นสูงก็มีเยอะเขาก็รายงานให้ท่านทราบว่า3องค์ไปพบคนนั้นบ้างไปพบคนนี้บ้างทีนี้การไปพบของพวกเราบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่พบเฉยๆสอบถามประวัติความเป็นมาของเขาเรื่องนี้เป็นเหตุอีกเรื่องหนึ่งอีกอันหนึ่งที่หลวงพ่อปานท่านก็ชอบคุยกับแขกที่มารักษาโรคแขกที่มาคุยบ้างบอกว่า3องค์นี้เขาชอบปฏิบัติมาตามแบบปฏิปทาของพระโมคคัลลานะกับพระมาลัยชอบถามโน่นถามนี่บรรดาญาติโยมทั้งหลายก็อยากจะถามว่าหลวงฉันตายพ่อฉันตายแล้วไปไหนแม่ฉันตายแล้วไปไหนเมื่อเขาถามอย่างนี้ก็ไม่ตอบหลวงพ่อปานก็บอกว่าถ้ารู้ก็ตอบเขาเถอะก็บอกเขาผมยังดีไม่พอผมยังมีความเลวอยู่มากยัง
ผมยังตอบเวลานี้ไม่ได้ ถ้าจะให้ตอบผิดหรือถูกไม่ทราบไม่ยืนยัน แต่ก็ขอบรรดาญาติโยมทุกท่านที่ต้องการรู้ ไปจุดธูปเทียนนมัสการพระรัตนตรัยก่อน แล้วก็เขียนคำถามมา ได้อย่างมากคนละ3 ข้อ แล้วจะมารับได้ในวันรุ่งขึ้น หรือวันต่อไปหลวงพ่อปานบอกก็ดี เป็นอันว่า เมื่อเขาเขียนมาเราก็ต้องสอบถามว่ารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรผิวพรรณเป็นอย่างไรต้องซักกันก่อน แต่ความจริงถ้าจะบอกเวลานั้นก็บอกได้ แต่มันก็ไม่แน่นอนนัก เพราะว่าจำได้ว่าบางคนยังไม่ตายก็ย่องมาถามว่าเวลานี้เขาตายแล้วไปไหนตอนนี้นิวรณ์มันก็เกิดบรรดาท่านพุทธบริษัทนี่มันยังเลวอยู่เขาถามว่าญาติของผมที่ตายแล้วรูปร่างเป็นอย่างนี้ชื่อว่าเวลานี้อยู่ที่ไหนก็มองหน้าหลวงพ่อปานท่านก็ยิ้มในเมื่อท่านยิ้มแสดงว่าท่านไม่ขัดคอก็เลยบอกว่าโยมถ้าโยมมีนิสัยโกหกแบบนี้อย่าพูดกับอาตมาต่อไปนะเพราะอาตมานี่เพิ่งบวชน้อยพรรษากิเลสในความเป็นฆราวาสยังมีมากในสมัยเมื่อเป็นฆราวาสนั้นถ้าไม่ชอบใจใครมักจะเตะทันทีแต่เวลานี้เกรงใจผ้าเหลือง นายโยมนะถ้าไม่เกรงใจไปเดี๋ยวเตะเลยแล้วถ้าโดนเข้ารูปนี้หลวงพ่อปานท่านก็ขอร้องกิ๊กบอกไอลิงดำมันพูดตรงไปตรงมาดีหลวงพ่อชอบท่านก็เลยไปสวดอิตาคนนั้นว่าทำไมจะมาลองพระแบบนี้แกนี่เลวขนาดนี้เชียวหรือนี่ต่อหน้าคนประมาณ200-300 คนแกยังโกหกพระไอ้คนที่แกถามมันยังเลี้ยงควายอยู่เวลานี้แกถามนี่มันเลี้ยงควายอยู่มันตายที่ไหนเล่นเอาตานั้นแกกราบแกก็จำใจกราบขอขมาก็บอกว่าโยมการกราบของโยมนี้ไม่ใช่ศรัทธาแท้นะมันเป็นการจำใจกราบอาตมาไม่รับหรอกไอ้กับกราบเร็วๆแบบนี้เห็นไหมญาติโยมพุทธบริษัทความเลวยังมีอยู่มากอารมณ์ไม่พอใจในที่สุดก็ต้องหันไปจับภาพพระพุทธเจ้าเมื่อจับภาพพระพุทธเจ้าท่านมีสภาพแจ่มใสดีจิตใจก็ชุ่มชื่นเห็นท่านยิ้มก็ชุ่มชื่นก็เลยคัดเอาแต่เพียงรายชื่อที่เขาเขียนมาตรงไปตรงมาแล้วก็แบ่งกัน3 องค์เมื่อถึงเวลากลางคืนเวลาที่เจริญกรรมฐานเราก็ทำตามเรื่องตามราวของเราให้มันเสร็จไม่ไปห่วงงานของเขาจะให้มาขนาดไหนนี่มันเรื่องของเขาเราจะรู้หรือไม่รู้พบหรือไม่พบไม่มีความจำเป็นเพราะไม่ได้บวชมาเป็นทาสคนประเภทนี้แต่ว่าพอถึงวาระจะเลิกจริงๆก็ลองคิดดูว่าคนนี้เวลานี้อยู่ที่ไหนก็ปรากฏว่าภาพคนนั้นปรากฏขึ้นมาข้างหน้าก็ถามความเป็นมาของเขาว่าเมื่อสมัยที่มีชีวิตอยู่มีจุดอ่อนตรงไหนบ้างที่ลูกหลานมีความเบื่อหรือว่าเวลาเมื่อป่วยก่อนจะตายมีอาการอย่างไรที่ลูกหลานเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จำได้ชัดเมื่อเขาบอกว่าแล้วก็ถามว่าเวลานี้อยู่ที่ไหนเขาก็บอกที่อยู่ของเขาถ้าหากว่าเขาอยู่ในนรกเขาจะบอกว่าเขาทำกรรมประเภทนั้นประเภทนี้ที่ลูกหลานเห็นชัดและกรรมประเภทนี้เป็นเหตุให้เขาลงนรกขุมนั้นขุมนี้แล้วก็ดูนรกเขามีทุกขเวทนาขนาดไหนถ้าเขาเป็นเทวดาเขาเป็นนางฟ้าเขาจะบอกก่อนจะตายเขานึกถึงบุญอย่างนี้บุญประเภทนี้บางคนลูกหลานรู้บางคนลูกหลานไม่รู้เขาก็เลยบอกว่า
บุญที่ลูกหลานรู้เป็นอย่างนี้เขาเคยทำอย่างนี้แต่ว่าเวลาจะตายจริงๆส่วนใหญ่คนที่ไปสวรรค์มักจะใช้คำภาวนาว่าพุทโธบางรายปากยังขยับไม่ได้มือขยับไม่ได้แต่ใจยังนึกพุทโธอยู่แล้วเขาก็ตายเขาก็ไปสวรรค์กันเมื่อทราบเหตุผลดีแล้วก็จดบันทึกตามที่เขาบอกมาตอนเช้าก่อนที่จะไปบอกบรรดาเจ้าของปัญหาผู้ถามก็ต้องไปรายงานรายงานให้หลวงพ่อปานทราบก่อนว่าแบบนี้ถูกต้องไหมครับบางรายหลวงพ่อปานท่านก็ตอบว่าถูกต้องแล้วบางรายท่านก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนเรียกเขามาก่อนท่านเรียกเขามาแล้วท่านก็สอบถามตามความเป็นจริงแล้วท่านก็ยืนยันว่าถูกต้องให้เขาได้อาการอย่างนี้ก็ทำเฉพาะกิจไม่มากไม่มายนักมีบางรายที่เขาเชื่อเขาก็ถามที่เขาไม่เชื่อเขาก็ไม่ถามแต่ว่าถ้าไปถามหลวงพ่อปานเข้าหลวงพ่อปานท่านบอกท่านไม่มีเวลาจะบอกแต่เวลาที่อาตมาหรืออีก2 องค์เขียนไปให้เขาท่านบอกท่านยืนยันว่าตรงตามความเป็นจริงนี่ความจริงเขามีหลวงพ่อปานเชื่อทีนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่ารำคาญนั่นก็คือชาวบ้านบางคนใช้วิธีโตแล้วเลียรัดอยากจะรู้อะไรอยากจะทำบุญที่บ้านอยากจะรู้ว่าคนที่ตายไปแล้วจะไปทางไหนบ้างอะไรก็ถามตาเถิดแกก็ไม่มานิมนต์แกจุดธูปนิมนต์ที่บ้านการจุดธูปนิมนต์ที่บ้านนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมาเองหรืออีก2 องค์ไม่รู้นะว่าเขาจุดธูปอย่าไปนึกว่ามีตาเป็นทิพย์เห็นเขาจุดธูปเห็นเขานิมนต์ไม่ใช่อย่างนั้นมันมีความรู้สึกอยากจะไปที่นั่นมีความรู้สึกเกิดขึ้นมีก็ข่มอารมณ์ได้เพียงแค่2 วันวันที่3ข่มอารมณ์ไม่ไหวก็ต้องลาหลวงพ่อปานบอกว่าหลวงพ่อครับผมอยากจะไปที่นั่นไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรมันจึงอยากจะไปบ้านนั้นผมก็ไม่เคยไปเคยแต่เห็นเขามาที่นี่ถ้าไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรบ้างหลวงพ่อปานท่านหัวเราะกากาท่านบอกลูกศิษย์ข้าให้มันฉลาดอย่างนี้สิคำว่าฉลาดนี้หมายถึงโง่นะญาติโยมท่านก็บอกว่าไอ้บ้านนั้นมันจุดธูปเรียกแกมาวันที่3แล้วเรียกแกมาเป็นวันที่3แล้วข้ารู้ข้าไม่บอกแกข้าก็อยากรู้ว่าแกจะรู้หรือไม่รู้ก็เลยกลับเรียนกับท่านว่าผมไม่รู้แต่มันอยากไปท่านก็บอกไปเถอะมันมีประโยชน์ในที่สุดก็ไปถ้าอยากไปองค์เดียวก็ไปองค์เดียวบางทีก็อยากไปพร้อมกัน3 องค์ก็มีพอไปถึงที่นั่นเขาก็ปรากฏว่าที่บ้านนั้นเขาทำบุญบ้างบางทีเขาก็มีการจัดการเลี้ยงพระเล็กน้อยตามธรรมเนียมเป็นธรรมดาหลังจากนั้นเขาก็ถามความเป็นมาของคนตายที่ทำปฏิบัติก็ให้ทำปฏิบัติตามนั้นตามเดิมจุดธูปบูชาพระก่อนเขียนมาวันรุ่งขึ้นถึงได้คุยกันทีนี้การไปนอนที่ไหนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมันมีเรื่องสำคัญมาตั้งแต่อายุ7 ปีเมื่ออายุ7 ปีมันปรากฏอย่างนี้มาแล้วคือว่าบ้านไหนก็ตามถ้าไปนอนคืนแรกจะทราบได้ทันทีว่าบ้านนั้นมีคนตายแล้วกี่คนและคนตายประเภทนั้นเป็นอะไรกับคนที่อยู่ที่บ้านและเวลาที่เขาตายไปแล้วเขามีความสุขหรือมีความทุกข์เพราะกฎแห่งกรรมอะไรที่รู้อย่างนี้ไม่ใช่นั่งกรรมฐานเป็นแต่เพียงว่าก่อนจะนอนก็บูชาพระเล็กน้อยเป็นเด็กๆนี้นะก็ว่าแค่อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธจบแม่สอน
แล้วก็ภาวนาว่าพุทโธแล้วก็นอน พอนอนลงไปก่อนจะหลับบรรดาท่านคนที่ตายทั้งหลายเหล่านั้นแหละมานั่งคุยด้วยเขามาในภาพเดิมของเขา แล้วเขาก็ทำให้ไม่กลัว แล้วก็คุยกันในเมื่อคุยกันก็ถามว่าเขาเป็นอะไรกับคนที่บ้าน เขาบอกเป็นญาติ เขาเป็นเจ้าของก็ต้องถามความเป็นมาบอกว่าคุณที่บอกอย่างนี้ฉันเชื่อแต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่เชื่อต้องบอกก่อนว่ามีอะไรเป็นสัญลักษณ์บางคนก็บอกว่าสร้อยเส้นหนึ่งหนัก2 บาทบ้าง3 บาทบ้างผมวางไว้ที่ตรงนู้นวางไว้บนคือแล้วเอากระดานทับไว้แล้วเอาของอื่นเทินไว้ลูกหลานมันไม่รู้ช่วยบอกมันด้วยบางคนก็บอกอาการอย่างอื่นซึ่งเป็นความจริงพอตอนเช้าขึ้นมาก็ถามเจ้าของบ้านบอกว่าคนที่บ้านนี้ตายมาแล้วเท่านี้คนใช่ไหมเขาก็ตอบว่าใช่ชื่อนั้นชื่อนี้ใช่ไหมเขาก็ตอบว่าใช่แล้วของสิ่งนั้นที่คนนั้นยังไม่ได้บอกให้ทราบหมายว่าอยู่ที่ไหนเขาบอกเขาไม่ทราบก็ชี้บอกเขาว่าเมื่อคืนนี้เขามาบอกว่าอยู่ตรงนี้ลองดูสิว่ามีหรือไม่มีก็มีทุกลายมีจริงๆในสมัยเด็กๆนะพอเป็นพอสมัยเป็นพระไปถึงนอนปั๊บก็มารูปนั้นรายงานในสภาพต่างๆว่าฉันตายไปแล้วแต่ฉันแค่นึกถึงการทุบหัวปลาตัวเดียวฉันก็ลงนรกบางคนก็บอกว่าฉันสุ่มปลาฉันทอดแหผมสุ่มปลาผมทอดแหแต่ว่าเวลาจะตายจริงๆผมนึกเคารพพระพุทธรูปที่มีที่บ้านของผมนึกถึงพระท่านตายแล้วก็ไปสวรรค์นี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านปฏิปทาเดิมเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องเดินทางกันเรื่อยๆการเดินทางแบบนั้นไม่ใช่ว่าจะมีกำไรมันก็ขาดทุนเรื่อยๆเหมือนกันเขาให้หรือไม่ให้เป็นเรื่องของเขาบางบ้านก็ให้สตางค์มากบางบ้านก็ให้สตางค์น้อยบางบ้านไม่ให้สตางค์เลยแต่งานเป็นหน้าที่ของเราก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเราและเรื่องคนตายไปไหนคนชอบถามจริงๆแต่ก็มีข้อแม้อยู่ตามเดิมว่าต้องตั้งใจบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพเวลาเขาจุดธูปบูชาบางคนมันแกล้งจุดธูปเฉยๆแล้วก็ทำบาปปากขมุบขมิบก็เลยบอกว่าคุณโยมหรือลุงทำให้ไม่ได้หรอกคนที่ไม่มีความเคารพพระพุทธเจ้าจริงอย่างนี้ไม่ทำให้เขาบอกว่าผมบูชาแล้วก็เลยบอกว่านี่สักแต่ว่าทำท่าเท่านั้นแล้วลุงไม่ต้องทำอีกนะอย่างไรก็ไม่ทำให้คนประเภทนี้คนที่ดูถูกดูหมิ่นพระพุทธเจ้าคบกันไม่ได้อาตมายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าเหมือนหลวงพ่อท่านเป็นพ่อที่มีพระคุณมากถ้าโดนเข้าฉากนี้ก็หลายๆคนก็ดีไปหลายคนก็รวมความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทการกลับมาอยู่วัดก็เป็นคนบ้าเป็นพระบ้าของคนในวัดแล้วก็เป็นพระบ้าของบรรดาทายกที่เขาเรียกว่ากรรมการวัดไอ้พวกทายกมันกินเหล้าบ้างอะไรบ้างก็ทราบว่าพวกทายกก็ไม่ค่อยชอบใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งสตางค์เวลาที่มีงานทีทายกเก็บสตางค์ในที่ต่างๆเขาทำบุญบางครั้งแกหยิบมาไม่หมดก็บอกว่าโยมเงินมันขาดเท่านั้นนะเท่านี้นะมีครั้งหนึ่งทายกไม่มีเจตนาจะโกงแต่เงิน
มันไปติดที่ปลายลิ้นชักแบงค์5 บาทมันยู่ยี่มากติดที่มุมลิ้นชักแกกวาดไปแกนึกว่าหมดแล้วมารายงานแล้วก็นับให้ทราบก็เลยบอกว่าโยมเงินขาด5 บาทจ้ะเงินจริงๆต้องเท่านี้แกบอกหมดแล้วขอรับบอกว่าขอให้โยมกลับไปดูใหม่ผลที่สุดแกดึงลิ้นชักมามันไปติดที่มุมลิ้นชักแกเลยยกมาทั้งลิ้นชักให้หลวงพ่อปานดูหลวงพ่อปานก็หัวเราะชอบใจท่านบอกไอ้เงินรั่วไหลของวัดนี่ฉันรู้มานานแล้วนะแต่ว่าฉันมันโตเกินไปไม่น่าจะพูดทีนี้ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเจ้า3 ตัวนี้ไอ้ลิง3 ตัวไอ้ลิงดำไอ้ลิงขาวไอ้ลิงเล็กมันพูดได้ในฐานะที่มันเป็นเด็กกว่าพวกแกทีหลังต่อไปจงอย่าถือเอาเงินของสงฆ์เป็นของส่วนตัวจะไปซื้อกาแฟซื้อเหล้าไม่ได้เพราะเงินส่วนกลางเงินลงทุนเขาจ่ายเขามีอยู่แล้วเงินรับต้องเป็นเงินรับจะเอาเงินรับไปจ่ายไม่ได้เด็ดขาดถ้าต้องการอะไรมาบอกฉันขอจบการบรรยายเรื่องอุปสรรคในวัดเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ